สวัสดีค่ะกวางนะคะวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสีน้ำเซตใหม่แล้วก็ทำ Color Swatch ขั้นตอนทั้งหมดที่เรากำลังจะทำนะคะจะเป็นขั้นตอนที่เราทำทุกครั้งเวลาที่ซื้อสีมาใหม่เพื่อที่จะได้ทำความรู้จักกับสีแต่ละสีที่เรามีให้มากขึ้นก่อนที่จะเอาไปใช้ค่ะสีน้ำเซตนี้นะคะเป็นของ Winsor Newton เป็นรุ่น Cotman สีจะเป็นแบบอัดก้อนมีทั้งหมด24สีแล้วก็กล่องจะเป็นกล่องเหล็กซึ่งจริงๆแล้วสีน้ำเซตนี้นะคะจะเป็นแบบเดียวกับที่เราเคยใช้ก่อนหน้านี้เลยยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันแต่อันเก่าจะมีแค่12สีแล้วก็จะเป็นแบบกล่องพลาสติกอันใหม่นี้เราได้เป็นของฝากจากญี่ปุ่นค่ะตรงมุมกล่องนี้จะมีสติกเกอร์ภาษาญี่ปุ่นอยู่จริงๆก็ได้มาเกือบครึ่งปีแล้วล่ะแต่ก็ไม่เคยเอาออกมาใช้สักทีเพราะว่าของเก่าเรายังไม่หมดคือที่ตัดสินใจเอาออกมาใช้เนี่ยก็เกิดจากความสงสัยว่าสีน้อยกับสีเยอะมันต่างกันยังไงแล้วก็กล่องเหล็กกับกล่องพลาสติกแบบไหนมันดีกว่ากันก็อันนี้นะคะเป็นกระดาษที่คิดว่าเขาน่าจะแถมมาให้ลองใช้ส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างสีซึ่ง Color Swatch ที่เรากำลังจะทำก็คล้ายๆกับอันนี้แหละค่ะแต่ที่เราเอามาทำใหม่เพราะว่าจากประสบการณ์แล้วบางสีมันไม่ค่อยตรงกับในใบที่เขาให้มาค่ะเราก็เลยทำขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะดูว่าพอมันมาอยู่บนกระดาษที่เราใช้ประจำแล้วเนี่ยแต่ละสีมันออกมาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะรีวิวแบบสั้นๆแล้วกันนะคะจะได้ไม่นานเกินไปแล้วก็จะไปที่วิธีที่เราทำ Color Swatch กันเลยโอเคค่ะกล่องก็เป็นกล่องเหล็กสีดำนะคะเดี๋ยวเอาอันเก่ามาเทียบขนาดถ้าเทียบสีระหว่างเซต12สีกับ24สีนะคะส่วนใหญ่แล้วสีในเซต12สีเนี่ยจะมีในเซต24สีด้วยยกเว้น2สีสุดท้ายทางขวาล่างนะคะจะไม่มีใน24สีเดี๋ยวเราจะให้ดู Color Swatch ของเซต12สีที่เราเคยทำไว้ก่อนนะคะก็คือส่วนบนจะทำเป็นช่องเล็กๆ12ช่องแล้วก็ระบายสีตามที่มันเรียงมาในเซตค่ะส่วนด้านล่างก็จะทำเป็นช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดใหญ่หน่อยแล้วก็ไล่สีจากเข้มลงมาอ่อนทีนี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบสีในสมุดของเรากับสีในใบตัวอย่างที่เขาให้มาส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกันแหละถ้ามองผ่านๆแต่ถ้าดูจริงๆอย่างสีนี้ค่ะแซปกรีนเรามีความรู้สึกว่าพออยู่บนกระดาษจริงแล้วมันออกสีเหลืองมากกว่าในตัวอย่างทีนี้ก็ถึงเวลาแกะเจ้านี่ออกก่อนนะคะจะเห็นว่ากระดาษที่ห่อก้อนสีน้ำเนี่ยมันจะมีชื่อสีรหัสสีแล้วก็รายละเอียดสีที่เป็นส่วนผสมอยู่เราจะเอาพวกนี้ล่ะค่ะไปแปะไว้ในสมุดด้วยเผื่อว่าเวลาสีหมดเราจะได้เอาชื่อหรือเอารหัสไปซื้อแบบหลอดมาเติมได้หรือถ้าเราอยากเปลี่ยนไปใช้สียี่ห้ออื่นที่อาจจะตั้งชื่อไม่เหมือนกันเราก็จะดูจากรายละเอียดส่วนผสมนี่แหละค่ะเอาไว้เทียบเริ่มแรกนะคะเราก็จะเขียนชื่อเซตนี้ไว้บนสมุดจากที่เราให้ดูแบบ12สีก่อนหน้านี้นะคะด้านบนเราก็จะตีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ24ช่องเรียงตามรูปแบบของสีน้ำกล่องนี้แล้วก็จะเขียนเลข1ถึง24ไว้ด้านบนค่ะต่อมาเราก็จะระบายแต่ละสีลงช่อง
โดยเราจะทำการ activate สีด้วยน้ำก่อนนะคะแล้วก็ระบายทุกสีลงไปเลยค่ะระบายเสร็จแล้วเราก็จะเอาห่อกระดาษที่เราเก็บไว้ค่ะมาตัดให้เหลือเฉพาะรายละเอียดที่เราต้องการแล้วก็แปะลงไปในสมุดค่ะสำหรับหน้าถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างอันก่อนนิดนึงคือเราจะเขียนชื่อสีกับรหัสสีไว้ด้านบนแล้วก็ตีช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยมีขีดดำๆคาดที่มีขีดสีดำคาดเนี่ยก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วสีน้ำมันจะเป็นสีที่ค่อนข้างโปร่งแสงใช่ไหมคะคือเวลาระบายทับแล้วจะยังเห็นแถบสีดำค่อนข้างชัดแต่มันก็จะมีบางสีค่ะที่ค่อนข้างทึบแสงอย่างเช่นสีขาวนี่ค่ะจะเห็นว่าพอระบายไปแล้วทำให้เห็นแถบดำไม่ชัดซึ่งอาจจะต้องระวังเวลาที่เราวาดรูปที่เน้นการตัดเส้นด้วยหมึกเราก็จะมาตีช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันนะคะสำหรับสมุดของเราจะแบ่งเป็น3บรรทัดละ6สีค่ะพอตีช่องเสร็จแล้วเราก็จะเขียนชื่อกับรหัสสีไว้ด้านบนของแต่ละช่องค่ะต่อมาก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะลงสีทั้งหมดลงในช่อง โดยเริ่มจากลงสีแบบเข้มๆ หรือใช้น้ำน้อยๆ ที่ด้านบนค่ะ เราจะระบายให้เลยแถบสีดำลงมาหน่อย แล้วก็ไล่สีให้อ่อนลง โดยการเพิ่มน้ำค่ะ แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงสีสุดท้ายเลยค่ะ
ก็เสร็จแล้วนะคะ Color Swatch ของเราเป็นยังไงกันบ้างคะเราว่าการทำ Color Swatch เป็นวิธีที่ดีมากเลยนะคะที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับสีที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่แต่ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งค่ะที่จะทำให้เรารู้จักสีของเรามากขึ้นไปอีกถึงขนาดว่าสีทุกสีที่เรามีเมื่อนำมาผสมกันเป็นคู่ๆแล้วจะได้สีอะไรใหม่ๆออกมาบ้างโดยการทำตารางผสมสีหรือ Color Mixing Chart ค่ะซึ่งเราก็จะทำให้ดูในคลิปถัดไปนะคะถ้าใครสนใจก็ฝากกด subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะคะหวังว่าคลิปของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย